怎么了？你的车上，你没事吧？可能是鼻子敏感。你车上有股好重的香水味啊！有吗？你呀，还敢怀疑我跟阿奇？应该是我怀疑你才对。你是不是偷偷在我背后和别的女孩子约会啊？是啊，你的想象力很丰富啊。送给你。这什么啊？会找那个孝情。你呀，你呀。嗨，哦，嗨，哦，来找少奇吃饭吗？要不要一起啊？哦，不了，我有点不舒服，想早点回去休息。你没事吧？没事，我可能对你的香水有一点敏感。哦，对不起。没关系，是我鼻子不争气。啊，两个办法咯。第一个就跟他们讲说对不起，谢谢，拜拜。第二个，求他们留下来啦。哎，我们投票来决定好了，反正我们有1、2、3、4、5，少数服从多数。赞成1的请举1，举1的2票。赞成2，求他们留下来的举手比2。判这么厉害你自己不想结婚，干嘛害我哥去结婚啦？你知道你的一票决定2个家庭的未来。哎，钱包都放哪？我不知道，那都是沈浩在用的。是呀，小潘姐，你感冒啦？哎呦，刚刚一开始听你讲话就觉得你鼻音很重哎。有一点感冒，不过待会吃点药应该就没事了。这怎么又改了一天啊？哎，他上次在厂也是这样哎，情人节那天也是一样啊。我觉得滋滋的身体肯定有问题。啊，他是因为跟你走太近，所以才卡到音的。欣姐，你还好吧？不太好哎，也不能吃药。ผมมาจัดการคุณ2 คนด้วยตัวเองไม่ต้องตามมาต้องบอกน้ำลายกินได้เวลาไหนก็แก่แล้วแหละโอ๊ยร้อนโอ๊ยชีวิตมันเจ็บใจจริงๆรักไม่รักที่ไม่ได้สัญญาว่ามันเป็นเมียที่คนจะหมดเสน่ห์ดังว่าจะเล่เขาร้อนสิโอ๊ยชัวร์คำก็มี2 คำก็มีแบบนี้นะมีหวังจะตกกระป๋องแน่นี่คือบ้าเสียนะนี่จอยคนฉันไม่มีวันแพ้เราจะเล่หรอกฉันก็แค่ประมาทไปเท่านั้นต่อจากนี้ฉันต้องวางแผนให้รอบคอบเอารักกลับคืนมาให้ได้โอ๊ยแกฟังฉันอยู่ปะเนี่ยได้หรือไม่อะไรนี่เป็นไม่สบายแบบนี้นี่เป็นเพราะที่รายงานเหรอรู้ดิเนี่ยความจมูกจะโหลมาอยู่แล้วบ่นอยู่นะเนี่ยแกรีบกลับแล้วหน่อยได้ไหมใกล้จะถึงโรงพยาบาลเนี่ยฮะโอ๊ยไม่แล้วฉันก็ไม่ได้เปลี่ยน
아직도 500g만 더 빼야 돼. 그렇다고 울 것까지는. 감기인가? Noradin បែបនេះគឺប្រកាសជាបានការគ្រប់គ្រងច្រើនណាស់ បានការគ្រប់គ្រងយ៉ាងនេះពិតជាល្អណាស់ល្អណាស់អូភ្លៀងខ្លាំងបែបនេះប្រយ័ត្នផ្ដាសាយទៅតែចាំក្នុងឡានទៅល្អជាងមិនអីទេខ្ញុំនៅឈរផ្ដល់កម្លាំងចិត្តដល់បងស៊ីវ៉ាត់នៅត្រង់នេះ ប៉ុន្តែឃើញទេច្បាស់ហើយហ៎